くそれが使命さその正義呼び覚ませ命をかけて熱い風受け止めろ永遠にがเหล่าหุ่นยนต์นักกีฬาจรจัดที่สูญเสียความหวังของตนเองที่จะกลับเข้ามาในวงการกีฬานั้นยังคงมีอยู่ทั่วโลกทีมซิลเวอร์แคสเซิลจึงได้ออกเดินทางเพื่อช่วยรักษาแผลภายในจิตใจและช่วยดึงความหวังกลับคืนมาอีกครั้งและได้พบกับหุ่นนักกีฬาจรจัดมากมายหลายประเภททุกครั้งที่ได้พบมักจะต้องต่อสู้กันก่อนเพราะความไม่เข้าใจจุดประสงค์ที่แท้จริงของทีมซิลเวอร์แคสเซิลแต่พวกเขาก็สามารถเรียกความมั่นใจของหุ่นนักกีฬาจรจัดให้กลับคืนมาได้แทบทุกครั้งเช่นกันเสนอตอนคุณนักกอล์ฟบุรุษนิรนามเมื่อไรจะให้ผมจัดการสักทีผมรอจนขี้เกียจจะรอแล้วล่ะเนี่ยซิลเวอร์แคสเซิลก็ใช่สิผมเตรียมจะสู้กับมันอยู่แล้วสู้ฉันเบื่อที่จะเห็นฝีมือกระจอกของพวกแกแล้วถ้าผมจะทำให้พวกมันกลายเป็นเศษเหล็กไว้ทั้งที่มันยังไม่ทันรู้ตัวล่ะถ้าทางมั่นใจเหลือเกินนะวิธีของผมไม่เหมือนกับคนอื่นหรอกงั้นก็แสดงฝีมือให้ดูหน่อยสิเธอจิน รับรองทำไมผิดหวังนะที่เราได้ข่าวของพ่อครั้งแรกก็ที่นี่แล้วต่อมาก็เป็นที่นี่ที่เมืองนี้แล้วก็ที่นี่กับที่นี่ด้วยโอ้ยงงที่ไหนกันแน่เนี่ยไปตายสิได้ข่าวมาเยอะแยะแล้วก็จำไม่ได้สักทีว่าไปทางไหนกันแน่พี่คิดอะไรของเขากันนะเนี่ยนะถ้าเรามัวแต่ตามหากันอยู่แบบนี้สงสัยเดินทางรอบโลกแน่ๆเลยถ้าได้เจอสักครั้งก่อนจะวนรอบโลกจริงๆก็ดีนะสิผู้จัดการนั่นซิลเวอร์แคสเซิลซิลเวอร์แคสเซิลส่งข้อความด่วนดินะซิลเวอร์แคสเซิลจากใครก็ล่ะคุณเซก้านี่นาถึงทีมซิลเวอร์แคสเซิลทุกท่านไม่ได้พบกันนานเลยนะครับผมได้ส่งข้อความส่งข่าวไปทั่วโลกเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้หนังเรื่องใหม่ของผมก็เสร็จสมบูรณ์ลงแล้วก็เลยอยากจะเชิญทุกท่านไปงานเลี้ยงฉลองปิดกล้องด้วยนะครับเชิญทุกคนไปให้ได้นะครับนึกว่าใครแหมคุณอาเนี่ยถ้าไปทำเสียงเซ็งอย่างนั้นล่ะคะคุณเซก้าเนี่ยก็ไปถึงยอดอัจฉริยะบุคคลเลยนะทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งเป็นดารานักร้องนักเขียนนักดนตรีนักแต่งเพลงทำได้ทุกอย่างเลยบางครั้งเก่งเกินไปก็มันดูน่าเบื่อเหมือนกันนะพูดอะไรอย่างนั้นล่ะคะก็เป็นคนที่น่าชื่นชมจะตายไปอยู่อย่างน้อยก็เลยฟุตบอลคนเดียวไม่ได้แล้วนะหนูไม่อยากจะพูดกับคุณอาแล้วยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ต้องรับเชิญไปงานนี้ทุกคนต้องไปด้วยนะครับสวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่นี่คือสถานที่จัดเลี้ยงฉลองความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องไฮเปอร์แมนนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ปิดกล้องลงเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ฉลองปิดกล้องแล้วก็ฉายชมเป็นรอบปฐมฤกษ์ด้วยค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไฮเปอร์แมนผู้ซึ่งมีพลังเหนือมนุษย์เดินทางไปทั่วอวกาศเพื่อช่วยเหลือดาวต่างๆให้รอดพ้นจากการคุกคามของมนุษย์ต่างดาวและได้เกิดมาหลงรักสาวชาวโลกจนเกิดเป็นตำนานแห่งความตื่นเต้นสนุกสนานหลายรูปแบบเลยนะคะสำหรับสถานที่จัดเลี้ยงกล้องในวันนี้ก็จัดแต่งให้มีบรรยากาศเหมือนกับอยู่บนโลกในต่างดาวเลยล่ะค่ะแล้วก็มีฉากสำหรับฉายภาพยนตร์อีกด้านหนึ่งนะคะละตอนนี้นักแสดงที่แสดงนำฝ่ายหญิงคือนางเอกของเรื่องได้เดินทางมาถึงในงานแล้วนะคะมาพร้อมกับนักแสดงสมทบในเรื่องด้วยค่ะแต่วันนี้นักแสดงทุกท่านแต่งตัวกันอย่างสุดฤทธิ์สุดเด็ดเลยนะคะท่านผู้ชมแขกผู้มีเกียรติก็มากันจากทุกมุมโลกจริงๆเลยล่ะค่ะและงานของทีมซิลเวอร์แคสเซิลไม่น่าเชื่อเลยนะคะทีมซิลเวอร์แคสเซิลก็ได้รับเชิญในงานวันนี้ด้วยคุณพ่อคุณแม่ดีค่ะยินดีต้อนรับทีมซิลเวอร์แคสเซิลทุกท่านนะครับ
เชิญเลยครับ ผมดีใจมากที่ทุกท่านให้เกียรติมาในงานวัน เราต้ นี้ องขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้เกียรติเชิญเรานะคะ ยินดีด้วยสำหรับความสำเร็จของคุณนะคะ ขอบคุณมากครับ เชิญทุกท่านตามสบายเลยนะครับ ผมขอตัวก่อน แต่ว่า อะไรเหรอครับ ก่อนกลับนะขอลายเซ็นด้วยได้ไหมคะ ครับผู้จัดการ ยินดีเลยครับ ชัยโย เป้าหมายของเรามาถึงแล้ว เดี๋ยวจะเริ่มฉายหนังเลย เป้าหมายมีตำแหน่งแน่นอนเมื่อไรบอกด้วยกันแล้วกัน ตกลงเป้าหมายได้ตำแหน่งที่นั่งแน่นอนแล้ว อยู่ตำแหน่ง 703 เธอทีมที่จะเล็งมาจากที่ไกลแบบนั้นเฉลอเนี่ยคอยดูเฉยๆเถอะนะไม่ต้องพูดมาก บล็อกที่17ไฟไหม้ใหญ่แล้วศัตรูต่างดาวไม่ปรากฏสัญชาติโจมตีแล้วล่ะแรงลม2อุณหภูมิ 27.5 องศาความชื้น 1% เอ๊ะนี่มันถ้ำของมนุษย์ต่างดาวเหรอเนี่ย อ๋อโอ้ เมื่อกี้อะไรเหรอ อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเหรอ ลูกกอล์ฟเนี่ยมันตรงดิ่งไปที่แมกนัมเอสนะครับ ตรงมาที่ฉันน่ะจริงเหรอครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนสิน้ำมันลูกกอล์ฟที่ใช้สำหรับหุ่นนักกีฬานี่นา ถ้าโดนเข้าแล้วก็แนะนำเอสต้องแหลกเป็นชิ้นแน่เลย แบบนี้ไม่ใช่ล้อเล่นซะแล้วนะ จริงด้วย ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมจะให้คนไปดูเดี๋ยวนี้เลยฮะ เป้าหมายรอดตัวไป แต่ตำแหน่งที่นั่งยังเหมือนเดิม ไหนบอกสำเร็จแน่นอนยังไงล่ะ แค่ลองดูเท่านั้นคอยดูลูกต่อไปดีกว่าทำไมนะทำไมเราต้องจากกันด้วย ท่านไฮเปอร์แมน แต่ฉันกับท่านอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอกนะได้โปรดลืมฉันสักเถอะค่ะฉันขอร้อง มาริลิน มาริลิน ท่านไฮเปอร์แมน โอ้โห อีกแล้วเหรอเนี่ย เหตุการณ์เหมือนกันถึง2 ครั้งแบบเนี้ยมันไม่บังเอิญซะแล้วนะ มีใครกำลังจ้องทำลายแมกนัมเอสหรือไม่ก็พวกเราอยู่แน่ๆเลยนะ คุณเซฟกันครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับพวกเราคงต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วก็ช่วยไม่ได้นะครับ นักกีฬาของคุณสำคัญกว่าภาพยนตร์ของผมอยู่แล้วนี่นะต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับทุกคนนะฮะ น่าเสียดายจริงๆนะคะ เฮ้ยพลาดอีกแล้ว แบบนี้ท่านบุรุษนิรนามคงจะไม่สมใจแน่หรือจะไปสนใจแกละมั้ง เดี๋ยวสิขอโอกาสอีกครั้งเถอะ ฉันมีแผนคราวนี้สำเร็จแน่ๆเลย เฮ้ยเหนื่อยจังเลยเป็นงานเขาจัดสรูเลยนะเนี่ยหนังนี่ยังดูไม่ทันจบก็ต้องกลับแล้วฮะลืมขอลายเซ็นคุณเซกันไปเลยอะแต่ก็ช่างมันเถอะ วันนี้รู้สึกโชคจะไม่ค่อยดีเลยนะฉันว่ารีบออกเดินทางดีกว่า เดี๋ยวก่อนสิมาร์ควินดี้
ฉันว่ามันต้องเป็นหุ่นนักกีฬาจรจัดแน่ๆเลย ฉันจำลักษณะการตีรูปแบบนี้ได้ด้วยนะ เอ๊ะโค้ชครับ โอ้โห เฮ้ยอะไรอะอะไรเหรออะไรมีอะไร จ่าเอ๋ยเฮ้ยไทยน่ะตีลูกกอล์ฟไปดูตามาตาเรือเลยนะเนี่ย สงสัยจะปล่อยไปเฉยๆแบบนี้ไม่ได้ซะแล้วละมั้งต้องซ่อมนานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย ยังเร็วกว่าคงจะต้องเป็นวันนะครับ โค้ชครับ จัดการได้ตามใจชอบเลยนะ แต่ระวังตัวด้วยนะครับ ผม アイアンリーガー แมกนัมเอสอยู่แบบนั้นจะเป็นเป้าให้มันอย่างดีเลยนะ ระวังตัวด้วย ผมระวังอยู่แล้วครับโค้ช มาแล้วนะแมกนัมเอสจากในสตูดิโอถ่ายหนังของเซเกลนี่แมกนัมเอส มันอยู่ในโรงถ่ายหนังนั่นแหละแยกย้ายกันค้นหาแล้วกัน ตกลง ไม่ออกมาเห็นตัวเลยเหรอคุณนักกอล์ฟเจ้าหมอนี่เองเหรอเนี่ยมาแล้วเหรอมันก็เจอไม้ตายของฉันเลยย่าเอ๊ะอะไรกันเนี่ยเฮ้ยจีเซตเป็นไงบ้าง ใจเย็นๆหน่อยพลังของมันร้ายกาจมากทำไมไม้ตีฮอกกี้ของฉันทะลุได้เลยล่ะตอนนี้อยู่ที่1024นะ ผมจะไม่ยอมปล่อยเจ้าคนขี้โกงนี้ไว้แน่ๆเลย นี่คิดว่ามันอยู่ในนั้นแน่เหรอเนี่ย ไม่แบบนี้นะ ให้บัวอ่ำเมื่อจัดการ เฮ้ยดูให้ดีซะก่อนสิมันของปลอมไว้ถ่ายหนังต่างหากเล่า ผมล้อเล่นนะล่าอะไรกันนะเนี่ยมันคืออะไรแล้วโอ้ย อะไรกันบุราโมบุราโมทับจอยบูลอาเมอร์ ผมไม่เป็นไรหรอกแต่ระวังลูกกอล์ฟให้ดีนะมันเร็วมากเลยแถมยังซิกแซกได้ด้วยอะแล้วยิ่งมืดๆด้วยมองไม่เห็นมันเลยอะระวังด้วยนะระวัง นั่นไงเจอแล้วอยู่ตรงนั้นเองยาพลังอัดเร็วเกิน ข้อไม้ตายลุม12เหลืออีก3 คน ไม่ทำเอ็ด ลูกเคนอดทนเอาไว้นะ เจ้าหมอนถ้ามันอาจจะหลบอยู่ในซอกหินใครดักโจมตีนะแล้วมันก็จะตีขึ้นมาเรื่อยๆเป็นพันๆลูกระวังให้ดีด้วยนะระวังให้ดี เจ้าหมอนี่มันจะมากไปซะแล้วรอก่อนนะริวเคนเดี๋ยวฉันจะไปช่วยมาแล้วนะมาแล้วลูกเตะหวงสวรรค์ ข้าไม้ตายวงแหวนไร้เทียมทาน ลูกเตะหวงสวรรค์ย่าย่าเป็นไงบ้างมาคุยดิ ลูกกอล์ฟของมันพลังร้ายกาจจริงๆเลยทั้งเร็วทั้งแรงพลังทำลายของมันก็สูงส่งด้วย เป็นไรหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงหรอกมันอยู่ข้างในนั่นแหละ รู้แล้ว
มัวหลบอยู่ทำไมอ่ะออกมาสิแกเองเหรอตอนที่รับลูกกอล์ฟของแกครั้งแรกฉันก็สงสัยอยู่แล้วบอกมาสิแกเป็นใครยูทาโร่คนเนี้ยเป็นคู่ต่อสู้ของแกเอง ชื่อของฉันคือเธอทีนไม่มีใครเอาชนะฉันได้หรอก ลองดูหน่อยไหมล่ะ ได้ย้อยข้าไม่ตายหลุม13 ถ้าไม่ตายหลุม13นั่นเหรอดูแล้วมันกับคลื่นพลังวิญญาณแต่ไม่รอดพ้นสายตาของฉันไปได้หรอกนะจะดูออกหมดแล้วอะไรอ่ะฮะเอ้ยอ๋ออ๋อ ฉันไม่เคยตีลูกแบบเสียไปเปล่าๆหรอกนะยูทาโร่ไปกันบ้าง ไม่ทำเอสพลังของมันร้ายกาจจริงๆฉันเอาชนะมันไม่ได้เลย เธอทินฉันเคยบอกแล้วไงว่า เราต้องได้สู้กันสักครั้งแน่ๆเลย แล้วแกต้องการสู้กับฉันในลักษณะแบบนี้เองเหรอจะสู้แบบไหนก็ช่างขอให้พวกแกโดนปราบไปทีละคนโดยพลังของลูกกอล์ฟของฉันก็พอแล้วนี่นะเจ้าแมกนัมเอสถ้านายทำแบบนี้นายจะไม่มีวันเรียกวิญญาณหุ่นนักกีฬาที่แท้จริงกลับคืนมาได้เลยมันจะไม่มีความหมายอะไรเลยด้วยเลยมันไม่เกี่ยวอะไรกับแกความหมายบ้าบออะไรกันเอาแล้วนะย้อยไม่ได้ผลหรอกเธอทินลูกกอล์ฟข้างในทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวแกก็รู้เองว่าทำได้หรือไม่ได้ไม่ตายวงแหวนไร้เทียมทานเสร็จฉันหมดฉันเดาทางนายออกทั้งหมดนั่นแหละนายไม่มีทางทำอะไรฉันได้อยู่แล้วมันจะมากไปแล้วแต่แกต้องแพ้ฉันอยู่ดีคอยดูนายน่ะเชื่อแต่พลังของตัวเองเท่านั้นนะแต่สำหรับฉันแล้วฉันยังมีพรรคพวกอื่นๆอีกพวกของฉันบอกหมดแล้วว่าพลังของนายน่ะมีแค่ไหนรู้มั้ยพรรคพวกฮะคิดว่าพรรคพวกของแกจะช่วยแกชนะฉันได้หรือไงอาวุธของหุ่นนักกีฬาที่ไม่มีวิญญาณของนักกีฬามันไม่มีค่าหรอกคิดจะเอาชนะฉันได้ยังงั้นเหรอถ้าไม่ตายหลุม13ยังไม่ยอมเข้าใจอีกหรือไงเธอทินถ้าไม่ตายหลุม13อีกทีนายคิดแต่จะทำลายคู่ต่อสู้เพียงอย่างเดียวแต่ไม่มีวิญญาณเลยลูกหูพลังของหุ่นยนต์นักกีฬาจะต้องอาศัยพลังของทุกคนในทีมด้วยทุกคนจะต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันเอาละเรามาสู้กันเถอะทินดูซิว่าพลังของใครจะเหนือกว่ากันยอมได้อยู่แล้วไม่ตายหนึ่งเดียวคนนี้หลุม13เอาไปกินลูกว่างโอติโฟโซนิกพลังเหนือแสงเฮ้ยฉันแพ้แกแล้วจะทำยังไงก็เชิญฉันไม่คิดจะทำอะไรนายหรอกต่อจากนี้ไปจะเป็นการต่อสู้ที่แท้จริงสู้เพื่อตัวนายเองยังไงล่ะไม่ทำเอสเราคงได้พบกันอีกแน่นอนนั่นพลาดอีกแล้วงั้นมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วสิมีแต่รายงานแจ้งเข้ามานะครับ
ตอนเนี้ยเรารู้แล้วว่าคนที่ชื่อริคาร์โดอยู่ที่ไหน ว่าไงนะพบแล้วเหรอ รู้สึกชักจะสนุกขึ้นมาซะแล้วสิ 修行一筋剣の道一途な極み重労た歪んだ心をその腕でなぎ倒すよ無天騒動迷いを知らない生き様を示すのさお手軽な性格でも情けには熱いトップ女医より高く飛び続ける視線釘付けジャンプ力心を一つに今我らアイアン